ว่าทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะรู้ละนี่มันมานอนข้างหลังใช่ไหมนอนข้างหลังทำไมล่ะฮะน้องกลัวนั่นแคปซูลน้องแล้วเนี่ยแย่งกันเลยเสียวหลังใช่ไหมเสียวมันสวบหลังสวบตูดเอาใช่ไหมเขานอนเฉยเขาไม่ทำอะไรหรอกเขาหลับแล้ว